ทรงผมไปโรงเรียนวันนี้นะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ เราจะแบ่งผมกันสองข้างแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราแบ่งครึ่งผมได้แล้วค่ะทั้งสองข้าง ให้เราใช้หนังยางมัดไว้ก่อนหนึ่งข้างนะคะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะค่อยๆจับช่อผมค่ะออกมา1ช่อนะคะด้านหน้า เล็กๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะแบ่งผมออกเป็น3ช่อโดยใช้2นิ้วแบบนี้นะคะ จิกลงไปนะคะ เราก็จะได้ช่อผมเป็น3ช่อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จับเป็น3ช่อแล้วเราจะนำผม3ช่อตรงนี้มาไขว้กัน เริ่มจากด้านข้างนี้ก่อนเลย ทับเอาไว้แบบนี้นะคะ จับอีกด้านหนึ่งทับเข้ามาที่ช่อกลางค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็จับช่อที่อยู่ด้านบนนะคะแบบนี้นะคะทับช่อที่อยู่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งหยิบผมด้านข้างค่ะรวมแบบนี้ค่ะเอานิ้วโป้งกดไว้จับผมด้านข้างเอามาทับไว้แล้วหยิบผมช่อด้านข้างนะคะค่อยๆหยิบค่ะเข้ามารวมกับช่อกลางแล้วเราก็จะคอยดึงให้ตึงเอาไว้นะคะเอานิ้วโป้งกดช่อกลางเอาไว้หลังจากนั้นค่ะเอาด้านข้างเข้าไปทับหยิบนะคะผมด้านข้างเข้าไปรวมด้วยหลังจากนั้นค่ะเราจะใช้นิ้วโป้งกดไว้อีกแน่นๆเลยนะคะนี่กดไว้แบบนี้นะคะกดไว้ค่ะเอาช่อด้านข้างมาทับไว้หยิบผมนะคะข้างๆแบบนี้นะคะเข้ามารวมค่ะที่ช่อกลางพี่ตาลนะคะจะค่อยๆทำช้าๆนะคะให้เราฝึกไปด้วยกันเลยค่ะจับผมช่อข้างค่ะเข้ามารวมไว้กับช่อกลางนะคะเอานิ้วโป้งกดไว้แบบนี้ค่ะเราคอยดึงเปียเรานะคะให้พอตึงมือนะคะไม่ต้องดึงแน่นมากเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเจ็บค่ะเราจะทำแบบนี้ไปจนสุดปลายผมนะคะทรงผมวันนี้ค่ะสำหรับเอาไว้ทำให้ลูกสาวนะคะทำให้น้องสาวทำให้หลานสาวไปโรงเรียนกันนะคะเพราะช่วงนี้นะคะเด็กๆเริ่มไปโรงเรียนกันเต็ม100%แล้วค่ะพี่ตาลมีทรงผมไปโรงเรียนค่อยๆถักทีละสเต็ปนะคะช้าๆให้คุณแม่คุณพี่นะคะหรือว่าคุณพ่อค่ะทำผมให้ลูกสาวนะคะไปโรงเรียนค่ะฝากกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะกดไลค์และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะกดแชร์ให้พี่ขนมตาลด้วยนะคะเราจะค่อยๆจับช่อผมไปนะคะทำไปจนสุดปลายผมเลยค่ะคลิปนี้ค่ะพี่ขนมตาลจะทำช้าๆนะคะถ้าน้องๆคนไหนดูแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยพี่ตาลทำช้าจังเลยพี่ตาลอยากฝึกให้คุณแม่นะคะหรือว่าคุณพี่นะคะที่ยังไม่เคยถักผมเลยหรือว่าถักผมไม่เป็นค่ะสอนตั้งแต่สเต็ปแรกให้หน่อยนะคะก็จะค่อยๆฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อมาถึงขั้นตอนที่เราเก็บผมช่อสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะถักผมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะไขว้กันไปไขว้กันมานะคะ จนเกือบจะสุดปลายผมเลยค่ะ เราจะดึงเปียของเรานะคะให้แน่นด้วยนะคะ ไม่งั้นนะคะ เปียของน้องจะหย่อนแล้วเวลาที่น้องไปโรงเรียนนะคะ ไปวิ่งเล่นหรือว่าทำกิจกรรม จะทำให้ผมเปียน้องหลุดนะคะ ไม่สวยงามเลย ถักมาเรื่อยๆค่ะให้เราเหลือไว้สัก1 คืบนะคะของปลายผมใช้หนังยางมัดให้แน่นเลยค่ะเมื่อมัดเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ1 ข้างค่ะหลังจากนั้นเราก็ไปถักกันอีกข้างหนึ่งนะคะจับช่อผมเหมือนเดิมเลยนะคะ1 ช่อค่ะหลังจากนั้นแบ่งให้เป็น3 ช่อโดยใช้2 นิ้วของเราจิกผมลงไปนะคะเพื่อที่จะแบ่งได้เป็น3 ช่อแบบนี้เลยหลังจากนั้นนะคะเราจะไขว้ผมด้านข้างนะคะทับเส้นกลางดึงไว้ให้ตึงและอีกข้างหนึ่งก็ทับลงไปที่เส้นกลางเช่นกันเราก็จะได้เปีย3ที่ไขว้กันแบบนี้แล้วค่ะใช้นิ้วโป้งช่วยกดนะคะแบบนี้ค่ะกดเอาไว้ไขว้ผมด้านข้างเข้ามานะคะไขว้แล้วจับหยิบผมด้านข้างมารวมไว้ตรงกลางดึงให้ตึงนะคะหลังจากนั้นใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้แบบนี้ค่ะกดทับและหยิบรวมแบบนี้นะคะเอาละค่ะเอาใหม่นะคะกดนะคะนิ้วโป้งกดไว้อีกฝั่งหนึ่งเอามาทับแล้วหยิบผมช่อด้านข้างค่ะหยิบและรวมแบบนี้นะคะเอานิ้วโป้งกดไว้ค่ะกดไว้ด้านข้างทับช่อกลางทับไว้ค่ะหยิบผมช่อข้างเอาไปรวมกับช่อกลางแล้วใช้นิ้วโป้งกดแบบนี้นะคะทับหยิบรวมดึงให้ตึงใช้นิ้วโป้งกดอีกค่ะทับหยิบรวมเราจะเก็บผมแบบนี้นะคะไปจนผมหมดเลยนะคะและถักเปีย3ต่อไปจนเกือบจะสุดปลายผมอย่างข้างที่แล้วมานะคะเราก็เป็นอันเสร็จ2 ข้างค่ะอย่าลืมกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่ขนมตาลนะคะกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ค่ะทรงนี้เป็นทรงผมไปโรงเรียนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะที่พี่ตาลตั้งใจมากๆเลยค่ะที่อยากฝึกให้คุณแม่นะคะที่ยังไม่เคยถักเปียผมเลยหรือว่าคุณพี่คุณพ่อนะคะที่อยากถักให้ลูกสาวนะคะหลานสาวนะคะไปโรงเรียนอย่างน่ารักนะคะเราค่อยๆฝึกกันเลยค่ะและสามารถนะคะพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยว่าอยากให้พี่ตาลทำทรงผมทรงไหนนะคะทรงเชียร์ลีดเดอร์หรือว่าทรงกีฬาสีนะคะก็พิมพ์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะเข้ามาทักทายกับพี่ขนมตาลได้เลยนะคะพิมพ์ชื่อเล่นทิ้งเอาไว้นะคะพี่ตาลจะได้รู้ว่าน้องคนไหนชื่ออะไรกันบ้างนะคะเอาละค่ะเราจะถักต่อไปจนสุดปลายผมเลยค่ะ
เมื่อเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาโบนะคะของโรงเรียนนะคะมาติดค่ะหรือว่าเราจะผูกโบก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ตาลจะติดโบมียูนิคอร์นด้วยค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับทรงผมไปโรงเรียนนะคะไปเล่นกีฬาก็ได้นะคะไปว่ายน้ำไปวิ่งตอนเย็นนะคะทรงนี้น่ารักใสๆเลยละค่ะคลิปนี้นะคะขนมตาลไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย